สวัสดีครับผมสกายนะครับคราวนี้นี่ผมก็จะมาวาดสาวสวยกันดีกว่าครับนั่นก็คือทีวีวูแมนนั่นเองก็เหมือนเดิมเลยครับเราก็จะต้องวาดเป็นทีวีนั่นเองนี่ทีวีมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแต่ว่ารุ่นนี้รุ่นพิเศษยิ่งกว่าทีวีแมนนะเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่าโคตรจะเก่ากว่าเลยนะครับนี่หน้าจอก็จะโค้งๆนะครับสมัยก่อนนี่ทีวีก็ไม่ได้เป็นจอแบนนะครับแต่จะเป็นจอโค้งเว้านูนแบบนี้เลยนะครับแล้วสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับของทีวีแมนมันจะเป็นเวอร์ชันแบบใช้รีโมทนะครับแต่ของทีวีวูแมนนี่คือแบบหมุนเลยนะครับนี่โคตรยิ่งกว่าโคตรโบราณเลยนะครับนี่แบบหมุนนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่แน่ใจว่านี่เป็นทีวีแบบสีขาวดำหรือมีสีแล้วก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่คือเก่ารุ่นไหนก็ไม่รู้นะครับแต่เก่ามากเลยนะครับนี่แต่ว่าทรงจอก็ประมาณเดียวกันครับด้านหลังก็จะแบบหนาๆหน่อยแล้วก็สัญญาณก็จะเป็นเสาสัญญาณนะครับนี่เป็นสัญญาณอากาศนะครับเสาอากาศนี่ประมาณนี้นะครับรุ่นเก่าเลยครับรุ่นเดอะแต่ว่ารูปทรงนี่คือไม่ใช่เดอะเลยนะครับ นี่คืออนาโตมีอนาถานะครับแล้วนี่คือเส้นเอวแล้วก็เส้นล่างสุดคือเส้นสะโพกนะครับแล้วก็มีกางเกงในแล้วก็แขนท่อนบนขาท่อนบนขาท่อนล่างนี่แบบนี้ผมก็จะวาดลักษณะให้เป็นผู้หญิงเซ็กซี่เลยนะครับตอนเห็นครั้งแรกนี่ผมนี่จินตนาการถึงเอดาวองเลยนะครับจาก Resident Evil 4นะครับรู้สึกรูปร่างเสน่ห์อะไรคล้ายกันมากเลยนะทำให้ผมเห็นภาพของเอดาเลยแล้วนี่คือหน้าอกนะครับนี่ก็ตุมๆเลยครับตุมๆแบบที่ผมชอบเลยแล้วก็จัดเลยครับก็ในเมื่อเรามี Anatomy แล้วเราก็เติมรายละเอียดแบบคร่าวๆง่ายๆอย่างนี้เลยครับนี่คือชุดครับชุดก็เป็นชุดแบบคือเห็นปุ๊บผมก็นึกถึงเอดาเลยไม่รู้อะไรเหมือนเปียบเลยนะ เอดาก็เหมือนกับปรากฏตัวออกมาใส่ชุดอย่างนี้เหมือนกันนะในภาคไหนก็ไม่รู้สักภาคหนึ่งเนี่ยนะครับ เหมือนกับเป็นสปายสายลับอะไรทำนองนี้เลยนี่ตรงนี้ก็จะเป็นเข็มขัดนะครับนี่ก็จะเป็นร่องๆกลมๆอย่างนี้โอเคแค่นี้ครับประมาณนี้ง่ายๆนี่คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเติมไปก่อนนี่แบ่งเป็นเสื้อโอเคแล้วก็มาวาดสะโพกครับสะโพกก็เป็นโซ่ทรงเอวแบบผู้หญิงเลยนี่ประมาณนี้โค้งมาครับก็ตามอนาโตมีที่เราร่างไว้เลยแบบนี้เลยขาเรียวยาวงามสวยเซ็กซี่ นี่ประมาณนี้ครับก็มาถึงพอถึงตรงหัวเข่าแล้วเราก็ทำการมีน่องนิดนึงแล้วก็โค้งมนออกมานี่ผมจะใส่รองเท้าส้นสูงนะครับนี่ยิ่งมีเสน่ห์ประมาณนี้เลยพอเราได้รูปทรงแล้วเราก็ทำการเติมกระโปรงเลยครับนี่ตรงกระโปรงตรงสะโพกก็ประมาณนี้เลยง่ายๆแล้วนี่ขีดลงมาฟืบโอเคการวาดคาแรคเตอร์เราก็ไม่จำเป็นจะต้องวาดอะไรให้มันเหมือนต้นฉบับอะไรมากนะเพราะว่าการวาดครั้งแรกๆนี่วาดยังไงก็ยากที่จะวาดเหมือนต้นฉบับครับเราก็พยายามวาดไปแล้วก็จินตนาการถึงในสิ่งที่เราคุ้นเคยนะครับแล้วเราก็ใส่มันลงไปนะครับแล้วมันจะได้ออกมาในแบบฉบับที่เราเป็นลายเส้นของเราเป็นอะไรของเราเนี่ยนะเป็นความคิดจินตนาการของเราการวาดรูปมันก็จะทำให้เราวาดได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองแล้วค่อยไปฝึกในครั้งถ้าเรามีการวาดซ้ำครั้งที่2ครั้งที่3วาดไปเรื่อยๆเอาให้แค่คล้ายๆก็พอเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็เหมือนของมันเองนะครับ ฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเราพยายามวาดในสไตล์ของเราให้ได้มากที่สุดใช้จินตนาการของเราให้ได้บ่อยที่สุดนะครับจากนั้นที่เหลือเดี๋ยวมันก็พัฒนาไปของมันเองนะไม่ต้องไปซีเรียสนะวาดบ่อยๆเดี๋ยวก็เหมือนไปสักวันหนึ่งครับ นี่ผมก็วาดแบบไม่ต้องให้มันเหมือนอะไรตามแบบอะไรมากนะครับแค่เอาเอกลักษณ์คร่าวๆมาก็พอแล้วครับนี่
นี่เสื้อก็อาจจะเป็นลายตะข่ายอย่างนี้นะครับหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าจริงๆต่อให้ผมเติมรายละเอียดมากแค่ไหนนะครับแต่ว่าพอไปลงสีนี่ก็คือมืดมองไม่เห็นเลยนะครับ นี่ครับข้อดีของอะไรที่มันมืดๆก็ทำให้เรามั่วได้ง่ายขึ้นนะเพราะว่ามันไม่เห็นรายละเอียดนั่นเองฉะนั้นผมก็อาจจะมีรายละเอียดที่มั่วๆเพี้ยนๆอะไรเพียบเลยนะครับ แต่ผมไม่กลัวนะเพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะไปลงสีมันก็จะสีออกมืดๆอยู่ดีนี่มันก็เป็นลายตะข่ายเลยนะครับนี่ผมทำไปเป็นลายตะข่ายรู้สึกเหมือนเป็นนินจาเลยนะครับ นี่คือทีวีมูนแมนเลยนะครับแต่ว่าเป็นแบบอารมณ์เหมือนนินจานักแอสซัสซินเลยนะเหมือนแอสซัสซินเลยเป็นนักล่าสังหารนะครับเพราะฝีมือของทีวีมูนแมนนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับก็สามารถจัดการไอ้พวกหัวส้วมได้แบบค่อนข้างจะง่ายดายนะครับที่สำคัญนี่ไม่มีล็อกเก็ตพันนะครับแต่มีเฮดพันนะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับแล้วแสงที่ทีวีวูแมนใช้ก็ไม่ใช่แสงสีฟ้านะครับแต่เป็นแสงสีแดงนี่ เขาเรียกว่าน่าจะมีฤทธิ์รุนแรงกว่านะนี่โอเคแค่นี้เราก็ได้ทีวีวูแมนนี่สัดส่วนลงตัวสวยงามแล้วเราก็มาเติมน่ารักหน้าตาน่ารักกันครับนี่ โคตรจะมุ้งมิ้งเลยทีวีวูแมนใช้แสงสีแดงเรดเดือดกว่าแสงสีฟ้าปกติส่วนแสงในจอขอเป็นฮอตพิงค์สีมุ้งมิ้งดีใช้สีไวโอเลตเติมชุดให้สวยเว้นไฮไลท์ขาวอย่าเยอะเกินเดี๋ยวโดนจับได้ว่าประหยัดสีจงเพิ่มความเนียนการเว้นแสงขาวด้วยการวาดดวงอาทิตย์ให้เจิดจรัสรัศมีแสงแหลมทิ่มลูกตานี่คือแหล่งกำเนิดแสงวัตถุใดโดนแสงตกกระทบวัตถุนั้นย่อมต้องสว่างไสวดั่งปลาท่องโกคู่กับน้ำเต้าหู้ไม่เว้นแม้แต่ที่มืดมิดจนกลายเป็นสีดำสนิทเป็นเหตุที่ทำให้ต้องเว้นแสงขาวห้ามลืมนี่ไม่ถือว่าเป็นการประหยัดสีมั้งนะ5แล้วตบด้วยวอร์มเกรองพื้นให้ทั่วอย่าโดนแสงขาวล่ะกลัวเปลืองสีระบายเรดบาวทำให้สีเทาดูมุ้งมิงปุ้งปิงเสริมสีดำยิ่งทำให้ดูแพงว้าวเซ็กซี่สุดๆ